พงศาวดารคือบันทึกเหตุการณ์เกี่ยวกับประเทศชาติหรือพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศชาตินั้นๆพงศาวดารในฐานะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปัจจุบันมีการถกเถียงกันเรื่องความน่าจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าเป็นหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานชั้นต้นเพราะมีการเขียนพงศาวดารหลายฉบับในลักษณะคล้ายกันแต่แตกต่างกันในเนื้อหาและรายละเอียดประกอบกับการใช้ศักราชในพงศาวดารไม่สอดคล้องกันกล่าวคือบ้างใช้มหาศักราชบ้างใช้จัตุศักราชบ้างและพงศาวดารมีการเขียนขึ้นภายหลังเหตุการณ์เช่นพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิซึ่งเขียนในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแต่กล่าวถึงก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นต้น